ธรรมที่ละได้ด้วยกายละได้ด้วยวาจาและไม่อาจละได้ด้วยกายหรือวาจาภิกขุทั้งหลายธรรมอันบุคคลพึงละได้ด้วยกายไม่ใช่ละด้วยวาจาก็มีอยู่ธรรมอันบุคคลพึงละได้ด้วยวาจาไม่ใช่ละด้วยกายก็มีอยู่ธรรมอันบุคคลพึงละด้วยกายก็ไม่ได้ละด้วยวาจาก็ไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ก็มีอยู่ภิกขุทั้งหลายก็ธรรมอันบุคคลพึงละด้วยกายไม่ใช่ละด้วยวาจาเป็นอย่างไรภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ต้องอาบัติบางส่วนอันเป็นอกุศลด้วยกายเพื่อนพรหมจารีผู้รู้ทั้งหลายใคร่ครวญแล้วได้กล่าวกับภิกขุนั้นอย่างนี้ว่าท่านนั้นแลเป็นผู้ต้องแล้วซึ่งอาบัติบางส่วนอันเป็นอกุศลด้วยกายจะเป็นการดีหนอที่ท่านจะละกายทุจริตประพฤติกายสุจริตภิกขุนั้นอันเพื่อนพรหมจารีผู้รู้ทั้งหลายใคร่ครวญแล้วว่ากล่าวอยู่ย่อมละกายทุจริตประพฤติกายสุจริตภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมอันบุคคลพึงละได้ด้วยกายไม่ใช่ละด้วยวาจาภิกขุทั้งหลายก็ธรรมอันบุคคลพึงละได้ด้วยวาจาไม่ใช่ละด้วยกายเป็นอย่างไรภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ต้องอาบัติบางส่วนอันเป็นอกุศลด้วยวาจาเพื่อนพรหมจารีผู้รู้ทั้งหลายใคร่ครวญแล้วได้กล่าวกับภิกขุนั้นอย่างนี้ว่าท่านนั้นแลเป็นผู้ต้องแล้วซึ่งอาบัติบางส่วนอันเป็นอกุศลด้วยวาจาจะเป็นการดีหนอที่ท่านผู้นี้จะละวจีทุจริตประพฤติวจีสุจริตภิกขุนั้นอันเพื่อนพรหมจารีผู้รู้ทั้งหลายใคร่ครวญแล้วว่ากล่าวอยู่ย่อมละวจีทุจริตประพฤติวจีสุจริตภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมอันบุคคลจะพึงละได้ด้วยวาจามิใช่ละด้วยกายภิกขุทั้งหลายก็ธรรมอันบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้เป็นอย่างไรภิกขุทั้งหลายโลภะคือความโลภบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้โทสะคือความประทุษร้ายบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้โมหะคือความหลงบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้โกฏะคือความโกรธบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้อุปนาหะคือความผูกโกรธบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้มัคคะคือความลบหลู่คุณบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ปลาสะคือความตีตนเสมอท่านบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้มัชฌริยะคือความตระหนี่บุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ภิกขุทั้งหลายความริษยาอันชั่วช้าบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ภิกขุทั้งหลายก็ความริษยาอันชั่วช้าเป็นอย่างไรภิกขุทั้งหลายขหบดีหรือบุตรแห่งขหบดีในกรณีนี้ย่อมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ด้วยข้าวเปลือกเงินหรือทองทาสหรือคนเข้าไปอาศัยของขหบดีหรือบุตรแห่งขหบดีผู้ใดผู้หนึ่งย่อมคิดอย่างนี้ว่าโอ๋หนอขหบดีหรือบุตรแห่งขหบดีนี้ไม่พึงสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ไม่พึงสมบูรณ์ด้วยข้าวเปลือกไม่พึงสมบูรณ์ด้วยเงินหรือทองอันหนึ่งสมณะหรือพราหมณ์เป็นผู้ได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและเภสัชบริขารอันเป็นปัจจัยแก่คนไข้
สมณะหรือพราหมณ์ผู้ใดผู้หนึ่งย่อมคิดอย่างนี้ว่าโอ๋หนอท่านผู้นี้ไม่พึงได้จีวรไม่พึงได้บิณฑบาตไม่พึงได้เสนาสนะและไม่พึงได้เภสัชบริขารอันเป็นปัจจัยแก่คนไข้ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าความริษยาอันชั่วช้าภิกขุทั้งหลายความริษยาอันชั่วช้านี้บุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ภิกขุทั้งหลายความปรารถนาอันชั่วช้าบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ภิกขุทั้งหลายก็ความปรารถนาอันชั่วช้าเป็นอย่างไรภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้ไม่มีศรัทธาย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้มีศรัทธาบุคคลเป็นผู้ทุศีลย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้มีศีลบุคคลเป็นผู้ได้สดับน้อยย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้ได้สดับมากบุคคลเป็นผู้มีความยินดีในการคลุกคลีด้วยหมู่คณะย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้ชอบสงัดบุคคลเป็นผู้เกียจคร้านย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้ปรารภความเพียรบุคคลเป็นผู้มีสติหลงลืมย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้มีสติตั้งมั่นบุคคลเป็นผู้มีจิตไม่ตั้งมั่นย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้มีจิตตั้งมั่นบุคคลเป็นผู้มีปัญญาสามย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้มีปัญญาบุคคลเป็นผู้ยังไม่สิ้นอาสวะย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้สิ้นอาสวะภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าความปรารถนาอันชั่วช้าภิกขุทั้งหลายความปรารถนาอันชั่วช้านี้บุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ภิกขุทั้งหลายหากว่าโลภะย่อมครอบงำภิกขุนั้นเป็นไปหากว่าโทสะย่อมครอบงำภิกขุนั้นเป็นไปหากว่าโมหะย่อมครอบงำภิกขุนั้นเป็นไปหากว่าโกฏะย่อมครอบงำภิกขุนั้นเป็นไปหากว่าอุปนาหะย่อมครอบงำภิกขุนั้นเป็นไปหากว่ามัคคะย่อมครอบงำภิกขุนั้นเป็นไปหากว่าปลาสะย่อมครอบงำภิกขุนั้นเป็นไปหากว่ามัชฌริยะย่อมครอบงำภิกขุนั้นเป็นไปหากว่าความริษยาอันชั่วช้าย่อมครอบงำภิกขุนั้นเป็นไปหากว่าความปรารถนาอันชั่วช้าย่อมครอบงำภิกขุนั้นเป็นไปภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโลภะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่เพราะเหตุนั้นโลภะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโทสะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่เพราะเหตุนั้นโทสะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโมหะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่เพราะเหตุนั้นโมหะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโกฏะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่เพราะเหตุนั้นโกฏะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าอุปนาหะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่เพราะเหตุนั้นอุปนาหะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่ามัคคะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่เพราะเหตุนั้นมัคคะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าปลาสะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัด
และท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่เพราะเหตุนั้นปลาสะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่ามัชฌริยะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่เพราะเหตุนั้นมัชฌริยะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าความริษยาอันชั่วช้าย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่เพราะเหตุนั้นความริษยาอันชั่วช้าจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าความปรารถนาอันชั่วช้าย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่เพราะเหตุนั้นความปรารถนาอันชั่วช้าจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ภิกขุทั้งหลายหากว่าโลภะไม่ครอบงำภิกขุนั้นเป็นไปหากว่าโทสะไม่ครอบงำภิกขุนั้นเป็นไปหากว่าโมหะไม่ครอบงำภิกขุนั้นเป็นไปหากว่าโกฏะไม่ครอบงำภิกขุนั้นเป็นไปหากว่าอุปนาหะไม่ครอบงำภิกขุนั้นเป็นไปหากว่ามัคคะไม่ครอบงำภิกขุนั้นเป็นไปหากว่าปลาสะไม่ครอบงำภิกขุนั้นเป็นไปหากว่ามัชฌริยะไม่ครอบงำภิกขุนั้นเป็นไปหากว่าความริษยาอันชั่วช้าไม่ครอบงำภิกขุนั้นเป็นไปหากว่าความปรารถนาอันชั่วช้าย่อมไม่ครอบงำภิกขุนั้นเป็นไปภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโลภะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัดเพราะเหตุนั้นโลภะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโทสะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัดเพราะเหตุนั้นโทสะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโมหะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัดเพราะเหตุนั้นโมหะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโกฏะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัดเพราะเหตุนั้นโกฏะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าอุปนาหะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัดเพราะเหตุนั้นอุปนาหะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่ามัคคะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัดเพราะเหตุนั้นมัคคะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าปลาสะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัดเพราะเหตุนั้นปลาสะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่ามัชฌริยะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัดเพราะเหตุนั้นมัชฌริยะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าความริษยาอันชั่วช้าย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัดเพราะเหตุนั้นความริษยาอันชั่วช้าจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าความปรารถนาอันชั่วช้าย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัดและท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัดเพราะเหตุนั้นความปรารถนาอันชั่วช้าจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ดังนี้